สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำขนมปังค่ะสูตรขนมปังลูกเกดขนมปังโฮมเมดเนื้อนุ่มหอมอร่อยวิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะเหมาะสำหรับมือใหม่เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเตรียมลูกเกดค่ะนำลูกเกดไปแช่ในน้ำร้อนใส่น้ำร้อนลงไปในลูกเกดจากนั้นแช่ไว้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็นำไปเทน้ำออกพักไว้จนเสด็จน้ำค่ะต่อไปมาทำตัวขนมปังเลยค่ะก็จะมีแป้งขนมปังจะใช้เป็นแป้งตราหารนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายและนมผงค่ะนมผงสำหรับทำเบเกอรี่นะคะจากนั้นใส่ยีสต์แห้งลงไปค่ะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วต่อไปเรามาเตรียมของเหลวค่ะก็จะมีนมสดน้ำเปล่าและไข่ไก่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2นะคะจำนวน1ฟองใส่ทั้ง3อย่างรวมกันแล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะเมื่อคนเข้ากันดีเราก็จะนำของเหลวที่ได้ไปใส่ในแป้งค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำค่อนไปกลางใส่ของเหลวลงไปค่ะจากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันใส่ของเหลวลงไปหมดแล้วก็ให้เครื่องตีส่วนผสมค่ะตีจนกระทั่งส่วนผสมจับตัวเป็นก้อนค่ะพอได้ประมาณนี้ก็หยุดเครื่องนะคะจากนั้นก็ใส่เนยสดค่ะจะใส่เป็นเนยสดรสจืดนะคะเป็นเนยนิ่มที่มีอุณหภูมิห้องค่ะจากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะแล้วก็นวดแป้งต่อค่ะยังคงใช้เป็นความเร็วต่ำค่อนไปกลางนะคะตีไปเรื่อยๆค่ะใช้เวลานานสักนิดนึงนะคะจากตีไปก็ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีค่ะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะพอได้แบบนี้แล้วก็ลองเช็คโดดูค่ะถ้าเขาเป็นแผ่นฟิล์มบางแบบนี้ไม่ขาดก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะต่อไปเราจะนำแป้งโดที่ตีได้นะคะมาพักค่ะก็เตรียมภาชนะโดยทาเนยลงไปนะคะจากนั้นนำแป้งโดที่ตีได้มาคลึงกลมให้เนียนค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็พักไว้ค่ะพักไว้โดยใช้พลาสติกแรปหรือผ้าคลุมไว้นะคะจะพักไว้ประมาณ 70-80 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาเราก็นำพลาสติกออกค่ะแป้งของเราก็จะขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะลองทดสอบโดยการใช้นิ้วจิ้มลงไปถ้าแป้งไม่เด้งกลับมาก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็กดไล่อากาศค่ะแล้วก็นำแป้งออกโรยแป้งบนแผ่นรองนะคะแล้วก็นำแป้งโดที่ได้มาวางไว้บนแผ่นรองจากนั้นก็ตัดแบ่งแป้งออกเป็น9ก้อนค่ะก้อนละ45 กรัมนำแต่ละก้อนมาคลึงกลมดูตามคลิปเลยนะคะก็จะได้ทั้งหมด9ก้อนค่ะเสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะวางเรียงกันไว้นะคะแล้วก็ใช้ผ้าหรือพลาสติกแรปคลุมไว้สักพักไว้ประมาณ20 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปค่ะแนะนำให้หยิบมาทีละลูกตามลำดับนะคะจัดการคลึงแบบนี้ค่ะให้แบนนะคะให้เป็นลักษณะวงกลมแล้วก็กลับด้านค่ะใส่ลูกเกดลงไปตรงกลางมากน้อยตามชอบเลยนะคะเสร็จแล้วก็ห่อแล้วก็ปิดให้มิดค่ะทำแบบนี้ไปจนครบทุกลูกเลยค่ะแล้วก็นำไปวางเรียงกันไว้ในถาดสูตรนี้ทำได้9ลูกนะคะแต่จะขึ้นรูปให้ดู6ลูกค่ะใช้ผ้าหรือพลาสติกแรปคลุมไว้พักไว้30 นาทีค่ะเมื่อใกล้ครบเวลาก็ไปเปิดเตาวอร์มไฟไว้ค่ะเราจะอบที่อุณหภูมิ180 องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่190 องศาค่ะเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปมาเตรียมไข่ทาหน้าขนมปังค่ะไข่ไก่1 ฟองผสมกับนมข้นจืด2 ช้อนชาแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะถ้าไม่มีนมข้นจืดใช้เป็นนมสดก็ได้ค่ะตัวขนมปังที่เราพักไว้นะคะเขาก็จะขึ้นฟูอีกประมาณเท่าตัวค่ะให้นำไข่ที่เราเตรียมไว้มาทาให้ทั่วเลยค่ะทาไข่ด้วยความเบามือให้ทั่วจนครบทุกลูกค่ะ
ต่อไปค่ะทาไข่เสร็จแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลทรายแดงด้านบนค่ะโรยให้ทั่วทุกลูกเลยนะคะเสร็จแล้วต่อไปก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ด้านบนจนครบทุกลูกค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลา12นาทีค่ะถ้าใครมีปัญหาอบแล้วก้นไหม้ก็ลองใช้เทคนิคใช้ถาดรองอีกชั้นหนึ่งแบบแจ็คก็ได้นะคะเมื่อเค้กสุกแล้วนำออกจากเตาแล้วรีบทาเนยทันทีเนยที่ใช้ก็เป็นเนยสดรสจืดค่ะเสร็จแล้วก็นำออกมาพักไว้บนตะแกรงรอให้เขาอุ่นๆหรือเย็นแล้วก็นำไปทานได้เลยค่ะขนมปังลูกเกดสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยทำง่ายสามารถใส่ไส้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะอย่างเช่นไส้กรอกหมูหยองหรือว่าปูอัดค่ะแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะแต่ใช้เวลาในการรอแป้งนานสักหน่อยถ้าเพื่อนๆชอบทำขนมปังก็ลองทำขนมปังลูกเกดสูตรนี้ดูนะคะจะลองใส่กล่องขนาด8เซนก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ